สวัสดีครับเจอกันในงานชิ้นที่2เป็นชุดเบเกอรี่นะครับผมร่างงานไป4รูปแหละนะก็เดี๋ยวเอามาให้ดูกันนะครับรูปแรกที่ร่างไปเป็นรูปนี้นะครับโอเครูปเนี้ยตอนล่างก็หาเรฟเฟรนซ์มาดูนะครับอยากให้แบบมีกัดขนมอะไรอย่างนี้แหละแล้วก็เป็นหน้าตรงนะครับถามว่ารูปหน้าตรงเนี่ยจะวาดยากนิดหนึ่งนะครับมันคือวาดยากตรงที่จะทำยังไงให้ซ้ายขวามันเท่ากันนะครับคือผมก็จะมีปัญหาในวาดเบี้ยวนี่แหละจะใช้วิธีวาดครึ่งเดียวนะครับวาดหน้าซีกหนึ่งนี่แหละก็ปี้ออกมาแล้วก็ฟลิปมันนะครับจะใช้เป็นอย่างนั้นแต่ว่ารูปนี้คิดว่ามันยังการแสดงสีหน้าก็ยังไม่ได้ตรงกับที่ต้องการนะครับก็เลยคิดว่าเปลี่ยนดีกว่านะครับมาดูรูปที่2นะครับที่ร่างไปรูปนี้นะครับรูปนี้ก็ใกล้เคียงนะครับใกล้เคียงกับที่คิดไว้นะครับแต่ว่ามันก็ยังไม่โดนนะครับยังไม่โดนเท่าไหร่ดูรูปที่3นะครับที่สเก็ตไปรูปนี้รูปนี้นะครับจริงรูปนี้ก็ดูสนุกนะครับแต่ว่ามันยังดูแข็งในเรื่องของอารมณ์นะครับอาจจะดูห้าวๆไปนิดนึงนะครับก็เลยคิดว่าลองสร้างอีกสักอันหนึ่งนะครับเป็นรูปนี้รูปนี้คิดว่าน่าจะได้ละนะครับใจอยากได้แบบว่าดูสนุกนะครับหน้าตาคิดเล่นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเหมือนชิวๆเดินไปกินไปหรืออะไรอย่างนั้นอยากให้มีแบบความสุขในการกินนะครับน่าจะประมาณนี้โอเคเดี๋ยวตามไปดูขั้นตอนการลงสีแต่อันเนี้ยผมร่างงานใน iPad นะครับก็ก่อนนอนหยิบมาเขียนหยิบมาวาดอะไรอย่างนี้แหละสะดวกดีนะครับไม่ต้องเปิดคอมเนาะโอเคครับลุยYour peace here in your mind.
เสร็จแล้วครับภาพนี้ใช้เวลาประมาณน่าจะ6ชั่วโมงนะเขียนวันเสาร์รวดเดียวเลยนะครับอันนี้ไม่นับสเก็ตนะสเก็ตอาจจะใช้เวลา4รูปนั่นน่ะน่าจะ2ชั่วโมงได้นะครับอันนั้นนะสเก็ตอยู่2วันนะครับวันละ2รูปนะครับงานนี้นะครับมีอุปสรรคอะไรบ้างเหรอเรียกว่าไม่มีอุปสรรคอะไรนะครับก็ร่างมาหลายรอบแหละเอาจนที่พอใจนะครับรูป reference หรือว่าแบบอ้างอิงเองก็ตามมีเรียบร้อยนะครับก็เลยไม่ได้ติดอะไรก็6ชั่วโมงรวดเลยทีเดียวโอเคน่าจะมีประมาณนี้นะครับ2รูปเนาะในเซตเนี่ยครับก็ยังไม่รู้นะว่าจะเป็นขนมอะไรนะครับเบเกอรี่อะไรนะครับเดี๋ยวไปหาดูก่อนเล่านิดนึงนะครับคือตอนหารูปเนี่ยโอ้โหแบบเรียกว่าถ้าหิวข้าวนี่น่าจะตาลายน่าจะไม่ได้เขียนเลยครับเพราะว่าตอนเปิดดูรูปขนมมันอยากกินมากเลยครับน่าอร่อยมากเลย
โอเคครับลากันไปก่อนเจอกันงานชิ้นหน้านะครับสวัสดีครับ